ชีต้าแบบตัวแห้งรอแล้วค่ะน้องดาวหัวใจอะไรปกติใช่ไหมคะหัวใจพร้อมไหวไหมคะหัวใจน้องดาวพร้อมไหวไหมคะโอเคลองน้องดาวค่ะเนี่ยพอฟรีสไตล์ดีกว่านะเพราะว่าเหมือนชีต้าคราวที่แล้วอุปกรณ์ต่างๆก็มันไม่ล็อกหัวอันนี้เป็นครั้งแรกของเขาครั้งแรกค่ะครั้งแรกอาจจะยังไม่ชินงั้นลองฟรีสไตล์ดีกว่าแม่นางดาวมาทางนี้ค่ะดาวแม่อยู่นี่ดาวไม่ได้เดี๋ยวพี่ชีต้าจะว่ายให้ดาวดูนะมางั้นเปลี่ยนเป็นชีต้าเลยก็ได้เป็นรัวเลยงั้นเรารู้แล้วว่าดาวว่ายน้ำไม่ได้เดี๋ยวพี่ชีต้าจะทำให้ดูเดี๋ยวพี่ชีต้าจะทำให้น้องดาวดูนะนี่น้องดาวดูนะดาวดูนะเดี๋ยวพี่ชิต้าจะว่ายนะดาวบอกพี่ชิต้าด้วยความสงสารดาวดูพี่ว่ายให้ดูนี่เก่งมากเลยเห็นไหมดาวดูไม่รู้ดาวดูพี่ดาวดูเห็นไหมลูกว่ายน้ำเขาว่ายกันอย่างนี้ทำได้ไหมลูกดาวบอกไม่สนค่ะดาวไม่สนอย่ามายุ่งกับดาวค่ะปาชิต้าโชว์น้องต่อเร็วดาวดูนะแมวที่เขาว่ายน้ำเขาว่ายยังไงเดี๋ยวดาวดูนะดาวดูพี่เดี๋ยวถ้าห้องอาบน้ำว่างแล้วก็เอาน้องดาวกับเสือโคร่งอาบได้เลยค่ะน้องดาวว่ายไม่ได้เลยเนาะสู้พี่ต้าก็ไม่ได้นี่เกิดมาเป็นนักว่ายน้ำเนี่ยคนนี้วันนี้ก็เกิดมาเป็นนักว่ายน้ำน้องกลัวน้องดาวนะกลัวเดี๋ยวเราพาไปดูดาวคนนี้ไม่ยอมว่ายน้ำเลยค่ะเกิดอะไรขึ้นคะไม่เอาเลยค่ะมาดูพี่ชิต้านะเดี๋ยวพี่ชิต้าจะว่ายให้ดูขึ้นข้างบนพอโค้งลองไหมลูกโค้งลงสระดูไหมเดี๋ยวลงก่อนจะอาบน้ำก็ได้ค่ะมาโอ้โหนี่เป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องดูเลยนะเนี่ยแมวว่ายน้ำเขาว่ายกันอย่างนี้นะคะน้องดาวดูหน้าดาวดาวนี่มองตามกระแสน้ำที่เก่งกระต่ายเนี่ยนะถ้ามีแข่งว่ายน้ำแมวนี่หนูต้องได้ที่1แน่เลยใช่ไหมคะถ้ามีแข่งว่ายน้ำแมวหนูต้องชนะแน่เลยเพราะหนูว่ายมาหลายรอบแล้วชิวๆแล้วชิวๆแสดงว่าแบบชีต้าตอนที่ลงสระครั้งแรกนี่เขาก็ได้ว่ายได้แต่น้องดาวไม่เอาเลยแล้วเขาก็มาใช่ไหมแบบลงครั้งแรกแล้วก็ได้เลยแต่น้องดาวนี่ไม่เอาเลยสงสัยดาวต้องเปิดน้ำให้น้อยกว่านี้ค่ะเอาแบบให้โดดขึ้นไม่ได้โอเค ต้องรอแบบน้ำต้องรอน้ำให้น้ำน้อยกว่านี้ปล่อยน้ำลงแต่ชิต้านี่น้ำเยอะน้ำเยอะนี่เป็นเพราะว่าหนูลงสระแล้วน้ำมันขึ้นเดินสระตื้มน้ำขึ้นเลยมิดขั้นบันไดเลยจะเกี่ยวยังไปหาดูคนกลัวน้ำอยู่ทางนู้น
ไหนว่ายให้น้องดูสิมาโอ้โหนักกีฬาเขาว่ายกันอย่างนี้นะคะน้องดาวดูพี่ต้าว่ายเป็นตัวอย่างมีเตะขาหลังด้วยเป็นไงว่ายถูกท่าอันนี้อีกกี่นาทีคะรอบล่าสุดยังไม่ได้จับเพราะว่าใช้ดูจากอาการเอาดูจากอาการเอาเนาะแต่ก็ไม่หอบแล้วส่วนใหญ่ก็ประมาณถ้าเกิดโทษถ้าเกิดกลางๆก็ประมาณครึ่งชั่วโมงถ้าเกิดตัวที่แข็งแรงก็ชั่วโมงแต่ว่าถ้าน้องแมวน่าจะครึ่งชั่วโมงมาดูชีต้าเตะขาหลังกันนะคะมาค่ะโอ้โหดูสเต็ปนะคะขาหลังนี่ดีดตัวเลยค่ะว่ายเก่งค่ะโอเครู้จุดพักของตัวเองพักตรงนี้ก็ได้ลูกไม่ต้องปีนขึ้นมาพักเองว่ายเองเลยนะลูกความจริงน้ำไม่ท่วมขั้นบันไดชีต้าลงไปน้ำท่วมเลยว่ายเองไหมลูกหนูกลับตัวได้ยังเมื่อไหร่จะกลับตัวเป็นได้ไม่อยากกลับไม่อยากกลับอยากมารอตรงนี้ต้องทำขั้นของฝั่งดาวแบบไม่รู้ไม่ชี้ข้างไหนจะดีใช่อยากหนีหรือเปล่าจะไม่ให้หนีไปต่อลูกไปต่อปะไม่หอบแปลว่าแข็งแรงใช้ได้ไปต่อค่ะต้องบังคับว่ายน้ำมาดูขาหลังสิดีดขาปึ๊บตามสเต็ปโอ้ยพักขั้นบันไดเองลองดูลองเขาทำโอเคช่วยตัวเองได้ด้วยพักเองได้สายตามีความหวังก็จะขึ้นสระทุกรอบน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นน้ำกลางๆน้ำเย็นนี่ปกติน้ำอุณหภูมิปกติแล้วก็น้ำเกลือป่ะค่ะน้ำธรรมดาน้องดาวแบบอย่ามายุ่งกับหนูค่ะหนูอยู่กับคุณหมอเฉยๆแล้วค่ะดาวนี้ไม่ได้เลยเมื่อกี้ฝึกลงแล้วก็พบว่าดาวว่ายไม่ได้นะคะจะต้องมีการลองอีกครั้งหน้าอาจจะต้องน้ำน้อยกว่านี้แต่ไม่เหมือนที่ชิต้าเลยนะครั้งแรกวิ่งสบายว่ายสบายเลยครั้งแรกเดี๋ยวคนต่อไปเป็นพี่โครงเก่งจังเลยหลังๆเหมือนเขาชินเลยนะไม่วายไม่ฉีดไม่อะไรรู้ว่าต้องทำอะไรแล้วรู้ว่าเดี๋ยวก็ได้พักนะเดี๋ยวให้ขึ้นค่ะมองหน้าครูฝึกแบบว่าเมื่อไหร่คะเมื่อไหร่คุณหมออยู่ด้วยตลอดจะมาใช้คะแนนความสงสารกับพี่เลี้ยงไม่ได้แล้วมีคนแซวบอกว่านี่เปียกน้ำแล้วเหรอเปียกทั่วตัวเลยค่ะได้แค่นี้มาว่ายสวยอะดีดขาเป็นพักเองด้วยเมื่อไหร่หนูจะแตะขอบสระแล้วหันหลังกลับไปเองได้เลยไม่อยากไปถ้าฝั่งนู้นมีบันไดก็ไม่แน่นะแกเอาเนี้ยลงเองไหมมาเลยลงเองไหมเอาปลาสีตาให้นี่ที่เขามีของเล่นด้วยไปแล้วชิต้าดูมีของเล่นด้วยนะเอาปะ
นี่สน ไม่สนเลย ไปอีก ดาวนี่ไม่ได้เรื่องเลยดาวเนี่ยมาค่ะโอ้โหโอ้โหหอมไหมอ่ะไม่หอมแล้วเนาะโอเคเลย นิ่งอุ้มไปเมื่อกี้ก็นิ่ง อันไหนลงเองเลย ได้ จะขึ้นอย่างเดียว ได้ ไปเร็วกลับตัวเองเป็นยัง เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เอาน้องดาวอาบเลยก็ได้ ดูหน้าเด็กไม่ยอมว่ายน้ำแต่ต้องโดนอาบน้ำเด็กไม่ยอมว่ายน้ำค่ะ แต่ก็ต้องโดนอาบน้ำอยู่ดีค่ะ ต่อไหมคะ อีกกี่รอบคะคุณหมออย่างเงี้ยอีกสักพักหนึ่ง แล้วน้องอาบน้ำเสร็จไหมลูก ใช่ค่ะ อันนี้เป็นคอร์สออกกำลังกายของแมวนะคะ ตามุ่งมั่น โอ้โหแชมป์กีฬาโอลิมปิกแมว โอเคนั่งดาวอ่านก่อนก็ได้พี่ต้ายังอยู่ในคอร์สอยู่เลยค่ะ ตายแล้วแถวนึง มีคนบอกเหนื่อยกว่าชิตุ้ยก็พี่ที่อุ้มไปอุ้มมานี่แหละ ที่เขาผอมกว่าชิต้าอีกตอนนี้เราเพิ่งส่งน้องดาวเข้าห้องอาบน้ำไปตรงนี้ ต้องตัดขนเดี๋ยวนะต้องอันนั้นต้องอาบน้ำตัดขนพี่ขาอันนี้อาบน้ำตัดขนตัดเล็บเช็ดหูครบเลยนะคะ ตัดคนนี้ครับ ไม่ตัดเขาเรียกว่าอะไรอาบน้ำเช็ดหูแล้วก็ ตัดเล็บ ค่ะ อันนี้อาบน้ำไม่ใช่ครับ ค่ะอาบน้ำเป่าขนอะไรอย่างเงี้ยคนนี้อาบเสร็จแล้วคนนี้เมื่อกี้อาบก่อนหน้าน่ารักมากเลยคนนี้เป็นเอ็กซ์ติกช็อตแฮร์มาอาบน้ำอาบเสร็จแล้วอุ้ยน่ารักมากมาชิต้ารอบต่อไปจะเป็นพ่อโค้งแล้ว ถ้าเราปล่อยตัวจากตรงนี้เขาก็ตะก่ายขึ้นบันไดอยู่ดีเนาะเราต้องไปเริ่ม เขาอยากจะออก คนนี้เขากินข้าวเท่ากับทุกคนแหละค่ะ แล้วก็แค่ไม่ออกกำลังกาย ไม่เดินเลยอยู่บ้านนอนอย่างเดียว นอนแล้วก็ปกติเขาต้องขึ้นไปนอนชั้น 2หรือไม่ก็ชั้น 3ถ้าไม่อุ้มขึ้นก็ไม่ขึ้นเน้นไม่ออกกำลังกายพี่น้องๆเล่นของเล่นทุกอย่างไม่เล่นหนูจะนอนไม่ออกกำลังกายนี่นะคะแมวไม่ออกกำลังกายก็ต้องมาโดนว่ายน้ำค่ะถ้าอยู่บ้านหนูวิ่งขึ้นวิ่งลงเองได้หนูก็ไม่ต้องทำแบบนี้ค่ะนะคะคงไม่ต้องหลบนะเดี๋ยวคงก็โดนเดี๋ยวลงมาโค้งแตกน้ำดูอินเนอร์หนูมาเต็มค่ะโอ้โหไป เอาดูช้อนก้นก็ได้เอาขึ้นก่อนให้ขึ้นก่อนให้ความหวังนิดนึง ให้ความหวังนิดนึง หลอกหนูนี่นาคุณหมอหลอกหนูนี่นาอ้าวยังไม่เสร็จเลยค่ะ เดี๋ยวอีกสัก2 รอบ อีก2 รอบมาโอ้โหสายตา
มุ่งมั่นรักสาวเจ้าสะเก่งค่ะอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวลองพี่โค้งแตะอีกรอบนึงนะคะ อยากรู้ว่าเขาจะได้ไหมจะเหมือนน้องดาวหรือเปล่ามาแล้วรอบสุดท้ายแล้วจริงๆค่ะมาขาสวยมากเลยอะติดนะอันนี้สุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ โอเคหมดคอร์สตบมือชิต้าหน่อยค่ะตบมือชิต้าหน่อยค่ะเก่งจังเลยค่ะวันนี้ไม่หอบเนาะไม่แบบไม่เหมือนทุกครั้งที่แบบหายใจแรงแสดงว่าปรับตัวได้ ครั้งแรก งาน ไม่ แล้ว ชิน ถ้าไม่ขนมีไขมันขึ้นนะคะ ต้องรอพี่โค้งตรงนี้ โอเคอ่ะลองดูพี่โค้งต่อค่ะ โอเคขึ้น